สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อปลั๊กพ่วงสนามกันนะครับนี่นะครับเราก็จะมีบล็อกยางนะครับซื้อยี่ห้อใดก็ได้นี่บล็อกยางหัวกลมนะครับปลั๊กสายไฟของที่เราใช้ก็จะมีอยู่3อย่างนี้ครับในการทำปลั๊กสนามนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปอกสายไฟกันก่อนเลยนะครับเลตเตอร์แมนใช้เลตเตอร์แมนปอกแล้วก็วัดก่อนว่าจะเอาขนาดไหนดีใส่รูเข้าไหมโอ้โหแน่นมากแน่นมากเดี๋ยวเราก็จะมาปอกสายกันนะครับเพื่อเข้ากับที่ขาก่อนนี่นะครับสีฟ้านะครับนี่สีฟ้าก็จะเป็นนิวตันนะครับสีน้ำตาลก็จะเป็นลายนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาปอกสายกันเลยนะครับนี่เลสเตอร์แมนมัดเดี๋ยวก็เราก็จะใช้ความยาวประมาณเท่านี้ในการปอกในการพันสายเข้าหัวน็อตนะครับเราพันตามเข็มนาฬิกานะครับเพราะเวลาเราขันน็อตเข้านะครับมันจะได้ไม่ส่วนทางกันครับมันก็จะไปกดแน่นของมันเองนะครับนี่นะครับพอเราไขน็อตเสร็จก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้วเราก็จะดันตูดปุ๊บเข้าไปอาจจะฟิตนิดนึงนะครับนี่แล้วก็เข้าไปนี่นะครับดันเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทำการไขน็อตยึดตรงนี้นะครับให้แน่นเสร็จแล้วครับด้านหนึ่งก็เดี๋ยวต่อไปก็พอหลังจากไขน็อตเสร็จเราก็ทำการเข้ากับบล็อกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ เรามาไขกันนะครับนี่อันนี้เข้านะครับไข
ข่ล็อกให้แน่นเลยนะครับน็อตตัวนี้นี่นะครับไขเข้าไปให้แน่นเลยนะครับจริงๆก็หัวเราตรงนี้มันสายกับหัวเรามันก็จะตึงอยู่แล้วนะครับพอดีนะครับจะไม่มีรูเลยนะครับเสร็จแล้วครับ1 ด้านเราได้อีกด้านนึงมาแล้วนะครับกับบล็อกยางอันดับแรกเลยนะครับแกะน็อตที่บล็อกออกก่อนนะครับตื้อ1 ตัวบล็อกยางนี่เราจะซื้อแบบไหนก็ได้นะครับแบบมีฟิลกันดูดหรือแบบปกติหรือแบบธรรมดาก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับเราชอบแบบไหนเราก็ซื้อแบบนั้นนะครับเราเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับเราจะซื้อ2ซื้อ4ซื้อ6ซื้อ8หรือซื้อแถวยาวเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับนี่นะครับเราก็แกะก็จะมีบอกอยู่นะครับลายนิวตันกราวนะครับอันไหนเป็นลายอันไหนเป็นนิวตันนะครับอันไหนเป็นกราวนะครับก็จะมีบอกอยู่มีสัญลักษณ์เขียนอยู่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองแย่รูก่อนนะครับเข้าได้ไหมโอ้โหฟิตมากนะครับเราต้องปอกยาวๆเลยนะครับเพื่อเอาไว้ครับเคยใช้สายเส้นเล็กแล้วนะครับก็ประมาณนี้เวลานั่นจะร้อนมากเลยก็เลยคิดว่าเล่นยาวๆเลยดีกว่าครับก็คิดว่าเล่นยาวๆไปเลยดีกว่าครับมันเล่นสายเส้นใหญ่ๆไปเลยดีกว่าครับยังไงก็ไม่ร้อนแน่นอนบางท่านจะบอกว่ามันเกินไปหรือเปล่าก็เราเน้นใช้งานแบบคุ้มค่าครับเราก็วัดระยะดูนะครับว่ามันได้ไหมถ้าได้ก็โอเคนะครับลองเล็งดูก่อนนะครับว่าได้ไหมเมื่อเราวัดระยะได้แล้วนะครับเราก็ทำการเหลาปลายสายนิดนึงนะครับให้มันเข้าพอดีกับรูนะครับรูของบล็อกนะครับเมื่อกี้มันก็จะฟิตไปนิดนึงนะครับเราก็เหลาให้มันรวมๆหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกลัวน้ำเข้าจริงเราก็ปืนกาวนะครับหรือซิลิโคนนะครับอุดเข้าไปก็ได้นะครับเราก็ลองเทสดูนะครับหลังจากเราเหลาแล้วว่ามันยังฟิตอยู่ไหมนะครับยังฟิตอยู่นะครับเราก็เหลาอีกหน่อยนะครับนี่นะครับ
เราเหลาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับจะเล็กลงนิดนึงลองดูกันนะครับว่าเข้าได้ไหมใส่เข้าไปแน่นตรับเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกสายนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาปอกสายนะครับนี่นะครับเราก็จะมาดูสัญลักษณ์ที่ต้อนรับนะครับจะมีเขียนลายนิวตันกราวบอกชัดเจนนะครับสีน้ำเงินก็นิวตันนะครับผู้ผิดสีฟ้าก็นิวตันนะครับสีน้ำตาลก็ลายนะครับเราเอาลายเข้าก่อนครับคลายน็อตครับลองดึงดูนะครับว่าหลุดไหมไม่หลุดแปลว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็ใส่นิวตันนะครับแล้วก็ไขน็อตให้แน่นครับหลุดไหมลองดึงดูนะครับไม่หลุดนะครับเราก็ทำการยัดลงไปในบล็อกนะครับนี่สายมันก็จะพับเก็บของมันเข้ารูปของมันนะครับเราก็เอาแผ่นปิดนะครับปิดเข้าไปนี่ปิดไม่ลงมันเด้งนะครับมันเด้งเรียบร้อยน็อตร้อยลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลองไปเทสกันนะครับว่าติดไหมครับเราทำการเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสียบเข้าไปปั๊บพัดลมจะติดไหมครับกดเลยสุดนะเสียบป๊อกเข้าไปกดฟับนี่พัดลมติดแล้วครับแสดงว่าเราต่อสำเร็จถูกต้องนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะไปใส่สายรัดตรงนี้นะครับเหล็กรัดเพื่อให้สายขยับนะครับแต่จริงสายไม่ขยับอยู่แล้วละครับเพราะว่าสายมันแน่นมากตอนเราดันเข้าไปเดี๋ยวชักปลั๊กพัดลมก่อนนะครับเมื่อกี้เราก็ทดลองเสียบปลั๊กไฟดูแล้วนะครับว่ามันใช้ได้นะครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่แคมล็อกตรงนี้นะครับตรงสายครับเพื่อให้มันแน่นนะครับแต่จริงๆมันก็แน่นอยู่แล้วแหละครับนี่เราก็คลายแคมล็อกออกมาใส่เข้าไปนะครับนี่
ล็อกให้แน่นนะครับ อันนี้จะไม่มีห่วงคล้องนะครับ เรานึกออกว่าเรามีห่วงคล้องอยู่อันหนึงครับ เดี๋ยวเราไปเอาห่วงคล้องกันก่อนนะครับ นี่เรามาแล้วนะครับ ห่วง ใส่คู่กับหล่นใส่คู่กับนี่นะครับ นี่เราก็จะมีสามารถแขวนได้นะครับ เดี๋ยวก็ไขให้แน่นนิดนึง ครีมจับหน่อยครับ มันตามน็อตมันตาม เราเน้นแน่นหนาครับนี่กับอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะครับปลั๊กพ่วงสนามสายไฟ20 เมตรขนาด2 คูณ 4 สแควร์มิลนะครับนี่ใช้งานได้ยาวๆไม่มีร้อนไม่มีช็อตนะครับนี่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ